จากเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยไปดูสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าอิสราเอลนั้นได้มีการโจมตีทางอากาศใส่เมืองราฟาทางตอนใต้สุดของฉนวนกาซาอีกระลอกเมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อย 22 ศพในจำนวนนี้ 18 ศพนั้นเนี่ยเป็นเด็กนะครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สสหรัฐผ่านร่างกฎหมายเพิ่มการช่วยเหลือทางทหารหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐแก่อิสราเอลเมืองราฟาซึ่งเกินกว่าครึ่งของประชากรก็คือ 2,300,000 คนในฉนวนกาซาอพยพมาอยู่อาศัยอยู่ที่นี่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลกล่าวในวันที่ 21 เมษายนนะครับว่าภายในไม่กี่วันข้างหน้าพวกเขาจะเริ่มการกดดันต่อกลุ่มฮามาสทั้งทางการเมืองและทางทหารเพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะนำตัวประกันกลับมาและได้รับชัยชนะพวกเขาจะสร้างความเสียหายแก่กลุ่มฮามาสมากขึ้นในเร็วๆนี้การโจมตีเมืองราฟาระลอกล่าสุดนั้นเกิดขึ้น2 ครั้งครั้งแรกนั้นทำให้ครอบครัวประกอบไปด้วยพ่อแม่และก็ลูกวัย3 ขวบเสียชีวิตตามการเปิดเผยของโรงพยาบาลท้องถิ่นซึ่งเป็นผู้รับศพโดยผู้เป็นแม่นั้นกำลังตั้งครรภ์แล้วก็แพทย์สามารถช่วยเหลือชีวิตเด็กเอาไว้ได้ส่วนหนึ่งส่วนการโจมตีครั้งที่3นั้นก็ทำให้เด็ก17 คนเนี่ยครับกับผู้หญิงอีก2 คนจากครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเสียชีวิตทางด้านโมฮัมเหม็ดอันแฮเบรีหนึ่งในผู้รอดชีวิตเปิดเผยว่าลูกสาวเขาชื่อว่าราชากับลูกของเธออีก2 คนเด็กสุดอายุ18 เดือนนั้นเนี่ยรวมอยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิตด้วยขณะที่มีผู้หญิง1 คนกับเด็กอีก3 คนก็ติดอยู่ในซากปรักหักพังตั้งแต่สงครามเริ่มปะทุขึ้นมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเนี่ยมีรายงานว่าชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 34,000 คนด้วยกันแล้วก็ราว2 ใน 3นั้นเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นเด็กขณะที่ประชากรประมาณ 80% ของกาซานั้นกลายเป็นผู้พลัดถิ่นครับนอกจากนี้นะคะจากแหล่งข่าวของสหรัฐอเมริกานะคะบอกว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาคว่ำบาตรต่อหน่วยทหารและก็ตำรวจของกองกำลังอิสราเอลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชาวปาเลสไตน์คือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยมีการสอบสวนสืบสวนถึงกรณีที่กองพันเนชชาเยฮูดามีการกระทำที่ไปละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขตเวสต์แบงก์และทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการสอบสวนนะคะหน่วยงานนี้มาประมาณ1 ปีเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทางการของอิสราเอลเนี่ยเพียงแค่ย้ายหน่วยงานนี้ออกจากเวสต์แบงก์แต่ว่าไม่ได้มีการดำเนินการใดๆในการควบคุมทหารบางรายที่ต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวปาเลสไตน์ขณะเดียวกันค่ะทางการของสหรัฐอเมริกาย้ำชัดว่าแม้ว่าณวันนี้เองทางการของสหรัฐอเมริกานั้นยังให้ความช่วยเหลืออิสราเอลแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน่วยงานหรือว่ากลุ่มบางคนบางส่วนเนี่ยที่ไปเกี่ยวข้องกับการละเมิดชาวปาเลสไตน์นั้นสหรัฐอเมริกานั้นจะไม่ให้ความช่วยเหลือนะคะโดยสหรัฐอเมริกาจะห้ามอิสราเอลเนี่ยมาให้ความช่วยเหลือทางทหารทางการที่อิสราเอลหรือแม้กระทั่งเอาเงินจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปช่วยเหลือกองกำลังที่ไปเกี่ยวข้องกับการละเมิดชาวปาเลสไตน์แต่ว่าอิสราเอลนั้นยังสามารถใช้เงินทุนของตัวเองในการซื้ออาวุธให้กับกองกำลังหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ได้มีการคาดการณ์ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องแล้วก็เกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์และก็ทางการสหรัฐอเมริกาก็จะมีการเปิดหน่วยในการสอบสวนต่างๆในพื้นที่ที่ปฏิบัติการนอกจากเวสต์แบงก์ก็จะมีที่ทางด้านของฉนวนกาซาด้วยนะคะสำหรับมาตรการคว่ำบาตรนี้อยู่ภายใต้กฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายเลฮีซึ่งห้ามไม่ให้กระทรวงต่างประเทศหรือว่ากระทรวงกลาโหมขยายความช่วยเหลือทางทหารไปกองทัพต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานบังคับที่ใช้กฎหมายพิสูจน์แล้วว่าสามารถเป็นการละเมิดเรื่องของสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงขณะที่ผู้นำอิสราเอลค่ะมีการโพสต์ลงผ่านทางแพลตฟอร์ม X มีการประณามว่าการตัดสินใจคว่ำบาตรที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยคว่ำบาตรกองกำลังหรือว่าหน่วยงานบางส่วนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการดำเนินการที่ยากต่อการตัดสินใจความตั้งใจสูงสุดนั้นรัฐบาลอิสราเอลนั้นจำเป็นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อต่อต้านการเคลื่อนไหวเหล่านี้เช่นเดียวกันค่ะครับในขณะที่ทางด้านในส่วนของนาบิลอาบูรูดีเน่นะครับโฆษกของประธานาธิบดีมามูดอับบาสผู้นำปาเลสไตน์นั้นได้ออกแถลงการกรณีชุดความช่วยเหลือที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับได้มีการช่วยเหลือไปยังทางด้านอิสราเอลโดยบอกว่านี่เป็นการยกระดับที่เป็นอันตรายและเป็นการกระทำที่ก้าวร้าวต่อชาวปาเลสไตน์การสนับสนุนดังกล่าวทำให้อิสราเอลนั้นได้รับไฟเขียวในการขยายสงครามทั่วทั้งภูมิภาคและบ่อนทำลายแนวโน้มเสถียรภาพในภูมิภาคและระดับโลกด้านมามูดอับบาสนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าสหรัฐนั้นสนับสนุนอิสราเอลในการรุกรานชาวปาเลสไตน์โดยการมอบอาวุธและเงินทุนแก่อิสราเอลสิ่งนี้จะไม่นำความมั่นคงและสันติภาพมาสู่ใครเลยจุดยืนที่ไม่เป็นมิตรของสหรัฐก่อให้เกิดความโกรธแค้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในหมู่ชาวปาเลสไตน์และประชาชนในภูมิภาคแห่งนี้และอาจผลักดันภูมิภาคนี้ไปสู่ความไม่มั่นคงและความสับสนวุ่นวายต่อไป
มามุดอับบาสนั้นยังระบุนะครับว่าการใช้สิทธิยับยั้งข้อมติของสหประชาชาตินั้นเป็นเพียงการสนับสนุนสมาชิกเต็มรูปแบบของปาเลสไตน์นั้นเป็นการกระทำของสหรัฐที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งมามุดอับบาสนั้นยังเน้นย้ำนะครับว่ามีเพียงวิธีเดียวที่จะยุติความอายุติธรรมสำหรับปัญหาชนในปาเลสไตน์นั้นเนี่ยก็คือต้องสามารถส่งเสริมเสถียรภาพในภูมิภาคได้ทางปาเลสไตน์นั้นกำลังจะพัฒนากลยุทธ์ใหม่เพื่อปกป้องการตัดสินใจระดับชาติของชาวปาเลสไตน์ให้เป็นไปอย่างอิสระและปฏิบัติตามวาระของชาวปาเลสไตน์มากกว่าวิสัยทัศน์ของสหรัฐหรือว่าวาระระดับภูมิภาคในขณะเดียวกันนั้นทางด้านกลุ่มฮามาสได้ออกแถลงการเช่นเดียวกันว่าการให้ทุนสนับสนุนเป็นการยืนยันว่าสหรัฐนั้นเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับอิสราเอลต่อปฏิบัติการของอิสราเอลที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับหมื่นคนในฉนวนกาซารวมถึงยังทำลายเมืองและย่านที่อยู่อาศัยเป็นระบบตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดในฉนวนกาซารัฐบาลสหรัฐและประธานาธิบดีโจไบเดนต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่ออาชญากรรมสงครามในฉนวนกาซากฎหมายดังกล่าวถือเป็นไฟเขียวสำหรับอิสราเอลที่จะสานต่อการรุกรานอย่างโหดร้ายในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวครับนอกจากนี้นะคะไปบดีมามุดอับบาสเนี่ยยังบอกด้วยว่าการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้สิทธิ์วีโต้ความพยายามครั้งที่2ในรอบ10 ปีของปาเลสไตน์ในการเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของสหประชาชาตินั้นณวันนี้รัฐบาลปาเลสไตน์กำลังเตรียมพิจารณาความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีกับทางการของสหรัฐอเมริกาเพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของชาวปาเลสไตน์และยังบอกด้วยว่าการที่สสของสหรัฐอเมริกานั้นอนุมัติงบประมาณในการสนับสนุนอิสราเอลนั้นถือเป็นการแสดงความก้าวร้าวต่อชาวปาเลสไตน์ด้วยค่ะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าในส่วนของกลุ่มติดอาวุธที่อยู่ในอิรักนั้นเนี่ยครับได้ใช้จรวดยิงเข้าไปถล่มฐานทัพสหรัฐอเมริกาในประเทศซีเรียนะครับตามการรายงานข่าวนั้นเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่ 21 เมษายนนะครับบอกว่ามีจรวดอย่างน้อย 5 ลูกถูกยิงออกจากเมืองซูมาของอิรักพุ่งเข้าหาฐานทัพของสหรัฐแห่งหนึ่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศซีเรียเหตุการณ์นี้ถือเป็นการโจมตีกองกำลังสหรัฐครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครั้งที่กลุ่มนักรบทั้งหลายได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในอิรักหยุดปฏิบัติการโจมตีเล่นงานกำลังพลของสหรัฐอเมริกาปฏิบัติการโจมตีครั้งนี้มีขึ้น1 วันนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีมูฮัมหมัดเซียอันซูดานีของอิรักนั้นเดินทางกลับมาจากการเยือนสหรัฐอเมริกาและพบปะหารือกับประธานาธิบดีโจไบเดนที่ทำเนียบขาวซึ่งผู้นำอิรักเนี่ยไปคุยกับโจไบเดนเนี่ยกรณีที่ต้องการให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยถอนทหารเนี่ยออกจากทางด้านอิรักนั่นเองนะครับมีข้อมูลตามการรายงานนั้นเนี่ยก็บอกว่าเครื่องยิงจรวดตัวหนึ่งนั้นถูกติดตั้งอยู่บนหลังคารถกระบะขนาดเล็กจอดอยู่ที่เมืองซุมมาอยู่ตามแนวชายแดนติดกับซีเรียหลังจากนั้นเนี่ยรถคันดังกล่าวก็เกิดไฟลุกท่วมนะครับสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดการระเบิดจากระเบิดที่ยิงไม่ออกหรือไม่ก็เป็นฝีมือของกลุ่มฝูงบินรบที่อยู่บนท้องฟ้าในขณะนั้นแต่ว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่ารถกระบะนั้นเนี่ยถูกเครื่องบินรบของสหรัฐเนี่ยตอบโต้ด้วยหรือไม่นะครับกองกำลังความมั่นคงของอิรักประจำการในพื้นที่ดังกล่าวและก็เปิดฉากไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อเหตุที่หลบหนีออกนอกพื้นที่ในขณะที่หน่วยงานด้านทางการที่รับผิดชอบการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านความมั่นคงในอิรักก็ระบุว่ากองกำลังอิรักนั้นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ